กลปิดประตูตีแมวนะครับกลของตีทอง หรือว่าตีร้านทองนะครับคุณวิรุณบรรเจิดผงชัยนะครับนำมาจากหนังสือพิมพ์สยามกีฬานะครับวันที่15 มีนาคม 2550นะครับหนังสือพิมพ์สยามกีฬาแล้วก็เป็นกลหมากนะครับลองคิดดูสัก30 วินะครับท่าแรกเรือไปชอด3นะครับคุณดำก็เดินได้ตาเดียวนะครับม้ามาสกัดตาออก3 4ยกลุกจนนะครับ